ไปแล้วโอ้มองไกลๆนึกว่าคนจริงแน่ดูน้องๆดูสิโอ้ล่อนแบบฉิวมากเลยอ่ะสวยงามสวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๊บจะพาน้องๆมาดูซูเปอร์แมนซึ่งกำลังจะทะยานขึ้นฟ้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวันนี้ขออนุญาตพากย์เสียงนะคะอันนี้เขากำลังที่จะตรวจเช็คสภาพหุ่นยนต์อยู่นะคะปฏิขาดิ๊ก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 ใช้ได้รอดูก่อนนะคะเอาใหม่ตั้งท่าใหม่เอาผ้าคลุมหัวอยู่จะขึ้นได้ไหมเนาะขึ้นได้ไหมเนี่ยน้องๆว่าขึ้นได้ไหมดูนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าหุ่นซูเปอร์แมนเนี่ยจะทะยานขึ้นฟ้าได้ไหมวันนี้แม่จิ๊บขออนุญาตพากย์เสียงนะคะดูกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาจะขึ้นท้องฟ้าได้ไหมเอาละเตรียมตัวแล้วนะขาดิกแล้วนะขากระดิกแล้วนะยกไปแล้วนะเตรียมแล้วนะปะเตรียมแล้วนะยังไปแล้วโอ้มองไกลๆนึกว่าคนจริงแน่ว้าวน้องๆดูสิโอ้ล่อนแบบฉิวมากเลยอ่ะสวยงามอย่างกันในหนังแน่โอ้โหสูงมากโอ้โหมองไกลยังกับคนมากเลยน้องๆดูสิสุดยอดเลยอ่ะใครเป็นผู้คิดค้นเนี่ยน้องๆเคยเห็นไหมมันเป็นหุ่นยนต์บังคับนะเนี่ยน้องๆสุดยอดนึกว่าคนจริงหุ่นยนต์บังคับล่อนได้ไกลมากสูงด้วยน้องคนไหนชอบบ้างเนี่ยแม่ชอบมากเลยเนี่ยนี่ก็ของจริงแน่เขากำลังจะล่อนลงนะเขาค่อยๆล่อนลงมานะอันนี้เหินฟ้าอีกรอบนึงหมุนทะยานยังกันนกเนี่ยล่อนลงมาฉิวมากเลยยังกับนกบินเนี่ยน้องๆว่าไหมขึ้นไปสูงมากเลยมองไกลนึกว่านกเนี่ยแต่ทำเหมือนมากเลยยอดคนบังคับก็บังคับเก่งเหลือเกินโอ้โหหมุนสุดยอดไปเลยยกนิ้วให้เลยโอ้โหใครเป็นผู้คิดค้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้แม่จิ๊บก็ต้องลากันไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าน้องๆคนไหนชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องจาว่าชาแนลด้วยนะครับบ๊ายบาย